ไม่เข้าใจว่าเธอจะกินอะไรขนาดนั้นน่ะกินเหมือนไม่เคยกินอะไรมาก่อนทั้งชีวิตก็เพราะเธอคงไม่มีที่สิ้นสุดสินะโลกร้อนขึ้นก็เพราะเธอแน่ๆเธอใช้ทรัพยากรได้สิ้นเปลืองแบบนี้ยังไงล่ะแบบนี้ใครจะเลี้ยงไหวไม่มีหรอกฉันไม่เข้าใจว่าเธอจะกินอะไรขนาดนั้นน่ะกินเหมือนไม่เคยกินอะไรมาก่อนทั้งชีวิตก็เพราะเธอคงไม่มีที่สิ้นสุดสินะโลกร้อนขึ้นก็เพราะเธอแน่ๆเธอใช้ทรัพยากรได้สิ้นเปลืองแบบนี้ยังไง